เอาเลยถ่ายแล้วก้อนรีโมทอะแดปเตอร์สาย HDMIอย่าว่าวกล่อง IBM ซื้อใหม่นะครับโอ้ขนาดเล็กมากเดี๋ยวลองท่านเหลือตัวคนเดียวเป็นพี่น้องก็ขับแล่นออกไปจากบริเวณลานคนเมืองไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจากนั้นมีการนำป้ายลงมาติด